วัสดีค่ะหลังจากห่างหายไปนานวันนี้คอนแคทกลับมาพร้อมกับเมนูสุดโปรดของเราไข่ลูกเขยเดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบกันก่อนเลยค่ะให้เตรียมไข่เป็ด3ฟองหอมแดง6หัวพริกแห้ง6เม็ดผักชี2ต้นน้ำตาลเคี่ยว5ช้อนโต๊ะเรามีคลิปทำน้ำตาลเคี่ยวแยกไว้ถ้าอยากทราบวิธีทำละเอียดลองดูคลิปนั้นได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะลงลิงก์ไว้ให้ที่คำอธิบายด้านล่างหรือจะคลิกที่มุมขวาบนของคลิปก็ได้เลยค่ะเรามาเริ่มที่ต้มไข่กันก่อนต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่เกลือลงไปเล็กน้อยให้ใส่ไข่ลงไปหลังจากน้ำเดือดแล้วจากนั้นจับเวลา6นาทีได้ยินมาว่าให้คนเบาๆสักพักเพราะวิธีนี้จะช่วยให้ไข่แดงสุกอยู่ตรงกลางเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าของเราจะรอดไหมต้มต่อไปเรื่อยๆจนครบเวลาและเอาขึ้นมาน็อกน้ำเย็นได้เลยค่ะแช่ให้ไข่หายร้อนก่อนแล้วค่อยแกะเปลือกแล้วเดี๋ยวเรามาทอดไข่กันใส่น้ำมันให้เยอะพอท่วมไข่ก่อนเอาไข่ลงทอดให้เอาทิชชู่ซับน้ำให้แห้งก่อนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวตอนเอาไข่ลงทอดน้ำมันจะกระเด็นเอาได้แล้วคนไปเรื่อยๆเพื่อให้สุกเหลืองทั่วกันค่ะพอเสร็จแล้วก็ตักขึ้นมาเสด็จน้ำมันพักเอาไว้เสร็จแล้วเราจะเจียวหอมแดงต่อกันเลยค่ะคนไปเรื่อยๆเพื่อให้หอมแดงเหลืองกรอบทั่วกันจากนั้นเรามาทอดพริกแห้งกันต่อทอดให้พอมีกลิ่นหอมแล้วตักขึ้นได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำซอสราดกันโดยตัวน้ำราดเราจะใช้น้ำตาลเคี่ยวมาผสมน้ำเพื่อให้เหลวขึ้นเล็กน้อยน้ำตาลเคี่ยวจะทำมาจากน้ำตาลปี๊บน้ำมะขามและน้ำปลาค่ะลองไปดูวิธีทำจากคลิปที่เราลงไว้ในช่องคำอธิบายและคลิกด้านขวาบนได้เลยค่ะหั่นไข่เป็น2ซี่ด้วยความแตกตื่นที่ทำไข่แตกตอนต้มเราเลยทำให้ไข่แดงออกมาอยู่ตรงกลางตามที่หวังไม่ได้ค่ะจากนั้นราดน้ำซอสโรยหอมแดงทอดและใส่พริกทอดลงไปเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะไข่ลูกเขยของเราทำไมต้มไข่ต้องใส่เกลือจากที่ลองหาข้อมูลมาการใส่เกลือลงในน้ำสำหรับต้มไข่จะสร้างอิเล็กตรอนที่เรียกว่าโซเดียมไอออนและคลอไรด์ไอออนโซเดียมไอออนจะทำให้โปรตีนอย่างไข่ขาวแข็งตัวหรือน้ำส้มสายชูที่เป็นกรดก็จะให้ผลเช่นเดียวกันค่ะดังนั้นเลยจะมีประโยชน์กรณีไข่ร้าวขนาดต้มเพราะเมื่อไข่ขาวหลุดออกมามันก็จะแข็งตัวทันทีค่ะความจริงแล้วเกลือจึงไม่ได้มีส่วนช่วยป้องกันไม่ให้ไข่แตกขณะต้มหรือช่วยให้ปอกเปลือกได้ง่ายขึ้นค่ะปัจจัยที่มีผลต่อการปอกเปลือกโดยตรงคืออายุของไข่และอุณหภูมิตอนปอกไข่เก่าจะปอกเปลือกง่ายเพราะช่องอากาศภายในฟองไข่ใหญ่ขึ้นรวมถึงก่อนปอกให้เอาไข่ต้มไปแช่ในน้ำเย็นจัดประมาณ 10-15 นาทีก่อนแกะเพื่อให้ไข่ขาวหดตัวลงมาเพียงพอที่อากาศจะแทรกตัวผ่านรอยร้าวของเปลือกเข้าไปและช่วยให้เปลือกร่อนออกง่ายค่ะขอบคุณที่รับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย